ก็เจ็บแล้วเนาะในเมื่อที่อ้ายบอกลากี่หยดน้ำตามันจังสิจางหายไปคนเด้อบ่แม่นควายก็เสียใจอีหลีก็เจ็บส่ำใดที่อ้ายพาเขาเข้ามาบอกน้องว่าให้ลืมเรื่องราวที่มีลืมซะเด้อคนดีอย่ามีเรื่องคาค้างอ้ายทิ่มน้องไว้กลางทางทิ่มนางให้นางร้องไห้ทิ่มนางให้นางเสียใจทิ่มไว้คนเดียวตรงนี้กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหลเมื่ออ้ายเข้ามายันยีความรักที่มีต่อจากนี้คงต้องทำใจ